วัสดีครับพี่ครับค่าข้าวน้ำตกคนละ60 บาทรถยนต์30มา10คนเลย 2 คนครับ 150 บาท2 คน พี่ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนี่ต้องเข้ามาทางนี้ทางเส้นนี้เส้นเดียวใช่ไหมพี่ เส้นนี้เส้นเดียวใกล้ที่สุดแล้วจากนี้ แต่ถ้าเกิดน้ำมันเติมได้ไหนพี่เป็น ก็ ที่ เอราวัณที่เดียว หรอ ครับ ตามมันก็เป็นหลอดอย่างเดียว ตรงหลอดนี้มันมีปั๊มหัวบีบเป็นดีเซลอ่ะ เดี๋ยวเป็นซินไม่มีอะพี่ น่าจะไม่มีหัวบีบน่าจะเป็นหลอด อ๋อครับ ที่ปั๊มที่ไหนอะ ที่ คะ นี่ก็ได้ด้านบนก็ได้ ข้างบนดีกว่า ได้ ครับซ้ายมือเลยครับ เราเลี้ยวซ้ายขึ้นไหมพี่ ใช่ครับ ถ้าตรงไปไหนพี่ ตรงไป400 เมตรชั้นหนึ่ง ถ้ากลางเส้นต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมพี่ เดี๋ยวซ้ายมันสวยกว่านี่มันสวย อ๋อของครับพี่ แต่ชั้นหนึ่งก็ ทันไหม ได้ พี่ทางขึ้น ไม่ทันครับ ครับกลางเต็นท์จอดไปที่ไหนครับ เดี๋ยวตรงไป 50 เมตรเลี้ยวขวาผ่านเข้ามาเป็นร้านจอดรถข้างในได้เลยนะคะ นึกว่าลุงจะเอานอนไป อันนี้ง่ายกว่าใช่ไหม ค
ปุ๋ย กันสกายยุ้ยอนันต์โอ้มีทุกต้นเลยอ่ะแกให้ดูว่ามีทุกต้นเลยค่ะตกไหมวันนี้ฟ้าร้องครึ้มขู่มาตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ยขู่มาตั้งแต่เย็นแหละยังไม่ลงเม็ดเลยอะไรอ่ะสภาพแหมพางเลยพางมึงไงน้ำมันไหลลงนู่นเหรอลุงส่องแมงนู้นดิส่องแมงนู้นน่ะมันไหลไปไหนอะแล้วตรงเราเนี่ยมันไหลไปไหนดิฟ้า ค้างเลยดิตรงนี้มันค้างเดี๋ยวมันไหลอยู่
บ้านใกล้เรือนเคียงคงหลับกันหมดแล้วเนี่ย ลงกวาดไหมก่อนวิจัยถ่ายวิดีโอโชว์ นี่ก็พยายามเอาของเอาไว้ในเสื่อเผื่อมันซึมตะเข็บมุมอะไรวะเนี่ย ครับ ยังอยู่ เดี๋ยวมุมอะไรอะมองเห็นไหมวะเนี่ย